จุดเทียนหอมปล่อยควันเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่จริงไหมคนแพ้สกินแคร์ที่มีน้ำหอมสามารถจุดเทียนหอมได้หรือเปล่าและเทียนแพงคุ้มค่าหอมและปลอดภัยกว่าเทียนถูกจริงหรือเป็นแค่การตลาดขายฝันเท่านั้นช่วงนี้ที่โรงงานมีโปรเจกต์น้ำหอมค่อนข้างเยอะอิงเลยนั่งหมกมุ่นหมักบ่มอยู่กับงานวิจัยและกระบวนการผลิตน้ำหอมเยอะมากๆวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เคยพูดถึงบนช่องนี้มาก่อนเลยและเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบกันมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเทียนหอมนั่นเองอิงเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเลือกเทียนจากแค่การดมกลิ่นในร้านเท่านั้นแต่จริงๆแล้วมีหลายๆอย่างที่ผู้ผลิตเทียนไม่เคยบอกคุณซึ่งอิงคิดว่าควรจะอยู่ในเกณฑ์การตัดสินใจซื้อของคุณมากๆเลยวันนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจทุกอย่างเก็บทุกเม็ดเกี่ยวกับเบื้องหลังสูตรเทียนหอมเช่นเคยนะครับเดี๋ยวอิงจะยกตัวอย่าง case study ผ่านการรีวิวเทียนหอมแบรนด์ดังต่างๆในตลาดแบบไม่ได้รับสปอนเซอร์ให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกเทียนหอมได้เก่งเหมือนผู้เชี่ยวชาญในวงการผลิตถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าคนที่แพ้น้ำหอมจะรีวิวเทียนหอมยังไงได้บ้างนะครับเอาละครับเกณฑ์การรีวิวเทียนหอมของอิงในวันนี้เนี่ยจะแบ่งออกทั้งหมด3มิติคุณภาพ wax หรือว่า wax quality กลิ่นน้ำหอมหรือว่า fragrance performance นะครับแล้วก็ความปลอดภัยหรือว่า safety เดี๋ยวเราค่อยๆไปกันทีละเกณฑ์เลยนะครับวันนี้เตรียมยามาหลายแขนงนะครับแก้แพ้พ่นจมูกน้ำเกลือเพราะวิดีโอรีวิวน้ำหอมครั้งที่แล้วเนี่ยไซนัสอักเสบไปเลยนะครับเกณฑ์แรกในการเลือกเทียนก็คือคุณภาพ wax หรือว่า wax quality wax เนี่ยก็คือเบสของเทียนที่เราเห็นนะครับซึ่งมันก็มีหลากหลายประเภทมากๆเลยตัวแรกก็คือ paraffin wax นะครับเป็นวัสดุที่เราได้มาจากการกลั่นเพโตรเลียมเป็นตัวเลือกที่เก่งที่สุดนะครับในการเก็บแล้วก็ในการปล่อยกลิ่นหรือว่าที่เราเรียกว่า scent throw แล้วก็เป็นตัวเลือกที่มีราคาถูกที่สุดด้วยนะครับเราก็เลยมักจะเห็นในเทียนตลาดแมสต่างๆยกตัวอย่างเช่นเทียน Bath and Body Works นะครับแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะใช้เป็น paraffin wax ส่วนใหญ่เลยเป็นเหตุผลที่กลิ่นของเขาเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับจุดทีเดียวเนี่ยเหมือนระเบิดน้ำหอมจุดชั้น4ตอนนี้นะครับได้กลิ่นไปถึงหน้าปากซอยก็เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักเลยที่หลายๆคนเนี่ยชอบเทียนจากแบรนด์ Bath and Body Works คือเขาตะโกนสุดๆเลยนะครับถ้าไม่ปิดฝาไว้เนี่ยเป็น allergy hazard เสี่ยงภัยคนแพ้น้ำหอมสุดๆนะครับแต่ข้อเสียของ paraffin wax เนี่ยก็คือเป็น wax ชนิดที่มีโอกาสที่จะปล่อยซุดหรือว่าปล่อยเขม่าเยอะที่สุดซึ่งถามว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันในพาร์ทของความปลอดภัยหรือว่า safety นะครับนอกจากนี้เนี่ย paraffin wax ก็เป็น wax ประเภทที่มี burn time หรือว่าระยะเวลาในการเผาเนี่ยสั้นที่สุดพูดง่ายๆว่าน้องเนี่ยไม่เร็วหมดเร็วนะครับแล้วก็ต้องซื้อใหม่บ่อยใครที่เคยใช้เทียนของ Bath and Body Works เนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าอิงหมายความว่ายังไงซึ่งก็นำไปสู่ตัวเลือก wax อีกตัวหนึ่งที่อาจจะมีเขม่าที่น้อยกว่าแล้วก็มี burn time หรือว่าระยะเวลาในการใช้ที่นานกว่านะครับนั่นก็คือ soy wax soy wax คือตัวที่ทำจากถั่วเหลืองนะครับซึ่งข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือมี scent throw หรือว่าคุณสมบัติในการเก็บแล้วก็ในการปล่อยกลิ่นที่ต่ำกว่า paraffin wax คือกลิ่นของน้องเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แรงหรือว่าไม่ได้ออกไปไกลเท่ากับ paraffin wax และบางตัวเนี่ยถ้าเกิดขึ้นสูตรมาไม่ดีก็อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า frosting ได้ด้วยนะครับเป็นการที่เนื้อเทียนเนี่ยจับตัวกันเป็นคริสตัลนะครับก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เราถึงเห็นแบรนด์ส่วนใหญ่ที่ใช้ soy wax เนี่ยเขาใช้บรรจุภัณฑ์ทึบกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเพลานะครับเป็นแบรนด์ไทยที่ราคาน่ารักที่น้องๆในทีมทุกคนของอิงเนี่ยบอกว่าอิงต้องพูดถึงหรือว่าปันปรีนะครับเป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์นึงที่เขาใช้ soy wax เหมือนกันแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เก่งเรื่องน้ำหอมมากๆจะสังเกตว่าเทียนพวกนี้เขาจะอยู่ได้นานกว่านะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีกลิ่นแรงเท่ากับตัว Bath and Body Works ที่เขาใช้ paraffin wax สุดท้ายเนี่ยเราจะมี wax ประเภทอื่นๆนะครับที่ปล่อยเขม่าน้อยลงไปอีกและมี burn time หรือว่าระยะเวลาการเผาที่ยาวขึ้นไปอีกนะครับยกตัวอย่างเช่น beeswax หรือว่า wax จากรังผึ้งนะครับที่เป็นตัวที่เขาบอกว่า hypoallergenic นะครับหรือว่าเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายจะมีกลิ่นน้ำผึ้งอ่อนๆติดมาด้วยนะครับหรือว่า coconut wax นะครับทำจากมะพร้าว cold press ตัวนี้เขาก็จะมี scent throw หรือว่าการปล่อยกลิ่นที่ดีมากๆด้วยแต่ทั้ง beeswax แล้วก็ coconut wax เนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่าเนื้อเขาทำงานด้วยยากอาจจะต้องมีการผสม wax ประเภทอื่นๆอย่างเช่น soy หรือว่า paraffin เข้าไปผสมด้วยนะครับซึ่งก็คือสิ่งที่แบรนด์ high end หลายๆแบรนด์เขามักทำกันนะครับอย่างเช่น Jo Malone ทำให้ได้ประโยชน์หลายๆแง่ของ wax แต่ละประเภทจะสังเกตว่าเทียนพวกนี้เนี่ยอาจจะมีเขม่าที่น้อยลงนะครับแล้วก็มี burn time ที่นานกว่าและ scent throw หรือว่าความแรงของกลิ่นเนี่ยก็จะมากกว่าแบบ soy นะครับแต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่าแบบ paraffin wax และนี่ก็คือหน้าสรุปง่ายๆของ wax แต่ละประเภทนะครับเดี๋ยวจะให้เวลาแคป3วิแต่ละตัวก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแล้วก็มี occasion การใช้ที่แตกต่างกันด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมต่อเลยแน่นอนว่าอย่างแรกๆที่คนส่วนใหญ่จะพิจารณาเวลาซื้อเทียนหอมก็คือกลิ่นน้ำหอมหรือว่า fragrance performance นะครับแต่น้ำหอมก็ไม่ได้เท่าเทียมกันทุกตัวเคมีน้ำหอม
ในเทียนหอมเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับน้ำหอมในสกินแคร์เลยนะครับจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆก็คือน้ำมันหอมระเหยหรือว่าน้ำมันที่สกัดจากพืชต่างๆที่มีกลิ่นหอมและน้ำหอมสังเคราะห์นะครับที่สกัดขึ้นมาในห้องแลบเพื่อพยายามเลียนแบบกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยโดยปกติเนี่ยน้ำมันหอมระเหยเขาจะมีราคาต้นทุนที่แพงกว่าเพราะมีค่าแรงค่าที่ดินค่าน้ำต่างๆในการปลูกพืชนะครับแล้วก็ต้องเก็บมาสกัดด้วยกว่าจะได้น้ำมันหอมระเหยจากกุหลาบมาแค่5 ml เนี่ยต้องปลูกกุหลาบ 200,000 กว่าดอกเลยซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นอีกท็อปิกนึงสำหรับความยั่งยืนต่อโลกนะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังวันหลังจริงๆน้ำหอมทั้ง2ประเภทเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันข้อดีของน้ำมันหอมระเหยในเทียนเนี่ยก็คือเขาอาจจะมี therapeutic effect หรือฤทธิ์ของการช่วยบำบัดอะไรบางอย่างในร่างกายได้นะครับอย่างเช่นน้ำมัน lavender เนี่ยเขาก็มีวิจัยเรื่อง anxiolytic นะครับหรือว่าการช่วยลดอาการวิตกกังวลหรือน้ำมัน bergamot เนี่ยเขาก็มีวิจัยว่าสามารถช่วยลดความเครียดแล้วก็ช่วยในการนอนได้เป็นต้นในขณะที่น้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยเขาอาจจะเลียนแบบโมเลกุลกลิ่นหอมได้ก็จริงแต่หลายๆครั้งเนี่ยจะไม่ได้มีฤทธิ์ในการช่วยบำบัดเหล่านี้อยู่แต่ใดๆก็ตามเนี่ยก็มีวิจัยที่ชี้เหมือนกันนะครับว่าคุณสมบัติดีๆของน้ำมันหอมระเหยพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะถูกทำลายไปซะเยอะนะครับด้วยความร้อนของการจุดเทียนในแง่นี้เนี่ยการใช้พวก diffuser หรือว่ายาดมต่างๆเนี่ยอาจจะเวิร์กกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยเขาจะด้อยกว่าเสมอไปด้วยนะน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยเขามีความคงทนมากกว่านะครับไม่ออกซิไดซ์หรือว่าเสื่อมสภาพเมื่อโดนแสงกับอากาศง่ายเท่ากับน้ำมันหอมระเหยแล้วก็มีโอกาสการแพ้ที่ต่ำกว่าน้ำมันหอมระเหยด้วยเพราะว่าเราสามารถสังเคราะห์น้องขึ้นมาให้ปราศจากสารที่แพ้บ่อยได้นะครับที่พบในน้ำมันหอมระเหยและสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดสำหรับน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยก็คือเราสามารถสร้างกลิ่นแฟนซีขึ้นมาได้อย่างเช่น ethyl maltol นะครับหรือว่ากลิ่น cotton candy helianol นะครับเป็นกลิ่นเขียวๆเหมือนกับหญ้าหรือว่ากลิ่น cologne นะครับเป็นกลิ่นของทะเลกลิ่นพวกนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้ในน้ำมันหอมระเหยหรือว่าในพืชธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับเริ่มจากตัวเพลานะครับอันนี้เป็นกลิ่นชื่อว่า rain ทางแบรนด์บอกว่าเทียนของเขาเนี่ยใส่น้ำมันหอมระเหยมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเน้นเป็นน้ำหอมสังเคราะห์โอ้จะจามแล้วเพิ่งเริ่มเองโดยปกติเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์กลิ่นของน้ำหอมเราจะใช้คำศัพท์ที่เรียกว่า note ซึ่งก็จะมี top note middle note แล้วก็ base note รวมกันเป็นเพลงนะครับแต่ว่าเพลงนั้นเนี่ยจะติด billboard top 100หรือจะแค้นหูจนฟังไม่ได้ขึ้นอยู่กับการผสานโน้ตแต่ละตัวของแต่ละแบรนด์เลยนะครับ top note เนี่ยก็คือกลิ่นที่เราสามารถสัมผัสได้โดยที่ยังไม่ต้องจุดเทียนเลยด้วยซ้ำศัพท์ทางการเราเรียกว่า cold throw นะครับเป็นกลิ่นที่สัมผัสได้ทั้งที่ยังไม่ได้จุดเทียนเลยเพราะว่า top note เนี่ยเขาจะเป็นโมเลกุลที่ระเหยเร็วเปิดฝาปุ๊บเนี่ยกลิ่นเตะจมูกทันทีเลยตัวอย่าง top note ที่ฮิตมากๆเลยนะครับในวงการผลิตเทียนเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่ม citrus ส้ม bergamot lemon grapefruit ต่างๆต่อไปก็คือ middle note นะครับโมเลกุลเขาจะระเหยช้าหน่อยปกติเนี่ยอาจจะต้องจุดเทียนก่อนนะครับถึงจะได้กลิ่นหรือว่าที่เราเรียกว่า hot throw กลิ่นในกลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะเป็นพวก florals ต่างๆนะครับ rose eucalyptus lavender ยะแลงต่างๆสุดท้าย base note นะครับก็อาจจะต้องจุดเทียนไปสักพักถึงจะเริ่มได้กลิ่นแบบชัดเจนยิ่งขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นไม้เข้มๆนะครับอย่างเช่นพวก cedarwood sandalwood นะครับกลับมาที่เพลาตัวนี้นะครับอิงคิดว่าเขาใช้น้ำหอมสังเคราะห์อย่างเช่น cologne เป็น top note เป็นกลิ่นสดชื่นเป็นกลิ่นทะเลบางแสนไม่ใช่อาจจะเป็นทะเลในส่วนของไวกิกิหรือว่ามาลดีฟนะครับกลิ่นเขาเนี่ยจะสดชื่นนะครับแล้วก็ได้กลิ่นตั้งแต่ cold throw หรือว่าก่อนที่จะจุดเทียนเลยด้วยซ้ำไม่ได้แรงมากแต่ว่าก็ไม่ได้เบานะครับอิงว่าถ้าเกิดตั้งเอาไว้ในห้องน้ำแบบไม่ได้จุดเนี่ยก็ได้กลิ่นส่วน middle note เนี่ยอาจจะเป็น helianol เป็นกลิ่นเขียวๆนิดนึงนะครับเหมือนไอทะเลแต่ว่ามีดอกไม้ปนจะได้กลิ่นตัวนี้ใน hot throw หรือว่าหลังจุดแบบชัดเจนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แรงหรือว่าไม่ได้ฟุ้งมากนะครับสองกลิ่นแฟนซีนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่สามารถหาได้ในน้ำมันหอมระเหยแต่ก็แปลว่ากลิ่นพวกนี้หรือว่าเทียนตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เน้น aroma therapy หรือว่าการบำบัดเป็นหลักนะครับอีกคำศัพท์หนึ่งที่ควรจะรู้ในเกณฑ์การเลือกเทียนเนี่ยก็คือ sillage นะครับเป็นความติดทนของกลิ่นหลังจากที่เราดับเทียนไปแล้วกลิ่นมันอบอวลอยู่ในห้องนานแค่ไหนนั่นเองส่วนตัวคิดว่าตัวนี้เขาไม่ได้ติดทนนานมากนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยอิงว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยสำหรับราคา199 บาทน่าจะเหมาะกับห้องน้ำห้องนอนสตูดิโอที่มีขนาดเล็กนะครับต่อไปมาดู Bath and Body Works บ้างนะครับตัวนี้คือ aroma therapy stress relief eucalyptus and spearmint ตัวนี้เนี่ยเขาผสานทั้งน้ำมันหอมระเหยแล้วก็น้ำมันสังเคราะห์ด้วยกันนะครับเขาจะเน้นท็อปโน้ตจุกเลยนะครับแบบกลบโน้ตอื่นๆไปหมดเลยเหมือนเพลง EDM นะครับเล่นอยู่2โน้ตเป็นกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย eucalyptus นะครับเป็นกลิ่นสดชื่นแหลมๆแบบเย็นๆนะครับแล้วก็ spearmint นะครับเป็นกลิ่นสดชื่นหวานๆแต่ว่ามิ้นนิดนึงนะครับทั้งคู่มีงานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยลดอาการปวดแล้วก็อาการอักเสบได้บ้างนะครับ cold throw หรือว่ากลิ่นก่อนจุดของแบรนด์นี้มันแบบแรงมากทุกคนแค่วางเปิดฝาไว้ในห้องน้ำเนี่ยได้กลิ่นพอแล้วนะครับฟินแล้วไม่ต้องจุดเลยด้วยซ้ำส่วน hot throw หรือว่ากลิ่นหลังจุดเนี่ยก็ยิ่งแรงเลยอิงว่าตั้งในห้องใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับกลิ่นกระจายตัวได้ทั่วถึงมากๆและ sillage หรือว่าความติดทน
นหลังดับก็คือยืนหนึ่งสุดๆไม่ใช่ผีหรือวิญญาณในห้องนะครับเป็น Bath and Body Works ที่จุดไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่อิงว่านี่แหละคือจุดขายของแบรนด์เขาเลยเน้นหอมฟุ้งหอมนานนะครับกลิ่นอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งมากแต่กลิ่นต้องชัดมาดูเทียนที่เกรดแพงขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้ของปันปุรี Voyage of Curiosities นะครับกลิ่น Leather Hours ตัวนี้ก็ใช้น้ำหอมสังเคราะห์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นน้ำมันหอมระเหยมากขึ้นด้วย Top Note คือ Verdant Coriander นะครับเป็นกลิ่นเขียวๆเผ็ดๆแล้วก็มีกลิ่นส้มตรุษจีนบ้านอาม่า2ตัวนี้ได้กลิ่นจางๆใน Cold Throw นะครับตั้งไว้บนโต๊ะแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่นะครับซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาใช้ Soy Wax เป็นเบสนะครับ Hot Throw หรือว่ากลิ่นหลังจุดจะมี Middle Note เป็น Amaryllis นะครับจะเป็นกลิ่นไม้หวานๆแต่ว่าไม่ได้ฟุ้งไม่ได้แรงมากและ Base Note เวลาจุดไปสักพักนึงแล้วเนี่ยจะเป็นกลิ่น Sandalwood นะครับเป็นกลิ่นอุ่นแบบ warm เป็นไม้มากๆตัวนี้เขาก็มีงานวิจัยชี้ด้วยนะครับว่าสามารถช่วยลดความเครียดได้อิงว่าโดยรวมเนี่ยเขาใช้น้ำมันหอมระเหยทำกลิ่นได้แบบมีมิติมีความกลมกล่อมมากๆแต่ว่า Sillage หรือว่าความติดทนของกลิ่นเนี่ยบอกเลยว่าจะไม่ได้ติดทนมากอิงสังเกตว่ากลิ่นที่ราคาแพงเนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่ซับซ้อนแต่ว่าไม่ได้ติดทนไม่ได้ฟุ้งมากไม่เหมือนกับเทียนพาราฟินที่เน้นหอมแบบฉุนนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับมันแล้วแต่จุดประสงค์ของเราอย่างถ้าเกิดทำกับข้าวกินปลาร้ากินกิมจิในห้องหรือทิ้งระเบิดในห้องน้ำแล้วเพื่อนจะต้องรีบมาเข้าต่อเนี่ยคงไม่เน้นจุดปันปุรีหรือว่าโจมาโลนหรือว่าดิปที it's too little too late for that คงจุด Bath and Body Works ไปเลยจบๆแต่ถ้าจัดงานปาร์ตี้มีเพื่อนมาดื่มที่บ้านต้องการเซตบรรยากาศแบบมีกลิ่นหอมโดยที่ไม่ได้รบกวนแขกไม่ได้ฟุ้งจนเกินไปและเป็นเทียนที่มี burn time อยู่ได้นานๆแบบ4ชั่วโมงเนี่ยก็คงจะไปกับเทียนที่มีราคาแพงหน่อยนะครับแบรนด์อย่าง Jo Malone นะครับอันนี้เลือกกลิ่นที่เป็นหนึ่งในกลิ่นแจ้งเกิดของแบรนด์เขาเลย Wood Sage and Sea Salt แน่นอนว่าด้วยราคาเนี่ยเขาก็จะเน้นน้ำมันหอมระเหยเป็นหลักเนาะส่วนตัวเนี่ยอิงชอบกลิ่นนี้มากทุกคนแต่มันเป็นกลิ่นที่อธิบายยากมากใน Cold Throw เนี่ย Top Note เขาจะเป็น Amberette Seeds เป็นกลิ่นที่มีความ musky ชัดนะครับแต่ว่าก็จะมีความหวานความ floral ผสมอยู่ด้วยพอจุดแล้วเนี่ย Middle Note จะเป็น Sea Salt นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยอิงว่ามันอาจจะเป็นน้ำหอมสังเคราะห์ด้วยนะอาจจะเป็นตัวคล้ายๆกับในเพลาอย่างเช่น Cologne หรือว่า Helianol หรืออาจจะเป็น Aldehydes ก็ได้นะครับกลิ่นพวกนี้มันจะให้กลิ่นทะเลสดชื่นสะอาดเหมือนผ้าซักใหม่ที่เพิ่งมาจากโอเลนเตนนะครับและ Base Note ของเขาก็จะเป็น Sage นะครับเป็นกลิ่นเขียวๆแหลมๆมีงานวิจัยชี้ด้วยว่าสามารถช่วยทำให้ร่างกายสงบลงได้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เห็นว่าการผสานน้ำหอมสังเคราะห์คู่กับน้ำมันหอมระเหยเนี่ยก็จะทำให้เราได้ทั้งกลิ่นแฟนซีแล้วก็กลิ่นที่มันลึกลับลึกล้ำลึกหน่อยนะครับลึกล้ำล้ำลึกส่วน Sillage กลิ่นหลังดับของตัวนี้เนี่ยอิงว่าเขาก็ไม่ได้ติดทนเท่าไหร่นะครับอิงว่าแรงกว่าตัวปันปรีแล้วก็ตัวเพลานะครับแต่ว่าไม่เท่าตัว Bath and Body Works และนี่ก็คือหน้าสรุปของกลิ่นน้ำหอม Fragrance Performance นะครับมีทั้งสรุปของประเภทน้ำหอมแต่ละประเภทแล้วก็มีสรุปของ4ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวให้เวลาแคป3 วินะครับ1 2 3สุดท้ายเนี่ยเรามาดู safety หรือว่าความปลอดภัยกันต่อละกันเป็นเกณฑ์ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามนะครับแล้วอิงเชื่อว่ามีความเชื่อความเข้าใจผิดอยู่เยอะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละประเด็นเลยอย่างแรกนะครับจุดเทียนหอมปล่อยควันและสารอันตรายเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่จริงหรือไม่คำตอบคือไม่นะครับกลุ่มสารเคมี2ตัวที่หลายๆคนมักจะกลัวในการจุดเทียนเนี่ยก็คือตัว volatile organic compounds อย่างเช่นเบนซีนหรือว่า formaldehyde ที่สามารถทำให้เกิดมะเร็งได้และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ particulate matter หรือว่า PM มาจากเขม่าวเทียนที่สามารถทำให้เกิดปัญหาในปอดได้ซึ่งอิงก็ไปคุยงานวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีอันนึงจากปี 2014 ที่น่าสนใจเขาทดลองจุดเทียน4ชั่วโมงเลยนะครับในห้องน้ำขนาดเล็กเขาพบว่าปริมาณ VOC เนี่ยน้อยกว่าลิมิตที่ WHO เขาเซตเอาไว้เกิน2 เท่าเลยและมีอีกวิจัยหนึ่งที่เขาพบว่าการจุดเทียนเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในโรคทางเดินหายใจด้วยแต่สำหรับใครที่มีความกลัวหรือว่าความเสี่ยงอยู่แล้วอย่างเช่นมีโรคแอสมานะครับสิ่งที่สามารถทำได้เพื่อลดเขม่าเนี่ยก็คือการตัดวิกหรือว่าไส้เทียนให้เหลือประมาณ6มิลลิเมตรทุกครั้งก่อนจุดเทียนนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นตะเกียงเทียนก็ได้แต่ส่วนตัวเนี่ยอิงว่ามันอาจจะกระจายกลิ่นหรือว่า hot throw ได้ไม่ดีเท่ากับการจุดเทียนด้วยไฟจริงนะครับคำถามต่อไปคือคนที่แพ้น้ำหอมในสกินแคร์เนี่ยสามารถจุดเทียนหอมได้ไหม ให้ดูจากคนนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวได้เลยว่าควรระวังการที่ร่างกายของเราแพ้น้ำหอมเนี่ยแปลว่าร่างกายนะครับไม่ใช่แค่ผิวอย่างเดียวเข้าใจว่าบางทีเราก็อยากจะจุดเทียนกรัมๆแบบคนอื่นเหมือนกันแต่สิ่งที่ทำก็คือซื้อแพคเกจิ้งสวยๆมาตั้งไว้ในห้องก็พอนะครับอย่างมากก็คือเปิดฝาอาศัยแค่ cold throw ให้พอหอมปากหอมคอก็พอแล้วนะครับเพราะถ้าจุดเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่าหอมคอแล้วนะครับแต่อาจจะต้องไปหาคุณหมอคอมากกว่าต่อไปเทียนที่ใช้น้ำมันหอมระเหยปลอด
อดภัยมากกว่าเทียนที่ใช้น้ำหอมสังเคราะห์ไม่จริงนะครับน้ำหอมทุกตัวที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมประเภทไหนก็ตามเนี่ยต้องทำตามไกด์ไลน์ของ International Fragrance Association เขามีเอกสาร700 กว่าหน้านะครับออกมาใหม่ทุกปีอัปเดตน้ำหอมแต่ละตัวเลยนะครับว่าสามารถใช้ได้ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ในผลิตภัณฑ์แบบไหนบ้างทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำหอมเนี่ยปลอดภัยต่อมนุษย์และอย่างที่บอกเลยนะครับน้ำหอมสังเคราะห์เนี่ยจริงๆแล้วมีโอกาสการแพ้ต่ำกว่าน้ำมันหอมระเหยซะอีกสุดท้ายเทียน paraffin wax อันตรายกว่าเทียน wax ธรรมชาติอย่างส้อย coconut หรือว่า beeswax ถึงแม้ว่า paraffin wax จะทำจาก petroleum หรือว่า crude oil นึกภาพแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลแต่ paraffin wax เกรดที่เราใช้ในเทียนเนี่ยคือ fully refined paraffin wax มีความบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจสุดๆนะครับในเทียนพวกนี้เนี่ยต้องมั่นใจได้ว่าปริมาณของ crude oil เนี่ยหลงเหลืออยู่น้อยกว่า 0.5% แปลว่าปลอดภัยต่อร่างกายอารมณ์คล้ายๆกับ petroleum หรือว่า Vaseline ที่เราใช้ใน skin care เลยนะครับเอาละครับและนี่ก็คือสุดยอดสรุปเทียนเอาจริงๆเป็นคลิปที่ไม่ดูว่าจะมีใครสนใจไหมหรือว่าดูมาจนถึงจบไหมนะครับใครยังอยู่ด้วยกันถึงตอนนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้านล่างหน่อยเป็นท็อปิกใหม่มากๆเลยสำหรับอิงนะครับแต่ว่าก็สนุกมากๆเลยในการทำรีวิวนี้หรือว่าใครอยากให้อิงรีวิวอะไรแปลกใหม่เพิ่มเติมก็สามารถบอกได้เช่นกันน้ำยาซักผ้าแชมพูหมาแมวยาสีฟันตอนนี้พร้อมมากๆและเช่นเคยนะครับถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของคุณด้วยฝากติดตามอิงได้บนช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับ TikTok Facebook IG อาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้ด้วยสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย